ที่เราได้แนะนำบอร์ดอัจฉริยะอันนี้เป็นสื่อการสอนไม่ได้บริษัทวันนี้นะครับในเรื่องของโปรโมชั่นดีๆก็ยังคงมีต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้นะครับใครที่สนใจนี้นะครับลดทันที 20% นะจ๊ะไม่พอแถมซีรีส์ด้วยเป็นสีส้มๆเท่ๆชูฉาดเห็นมาแต่ไกลสาวแล้วต้องแบบว่าอุ๊ยสองโคดิ้งอะไรเซอะไรที่สำคัญในนี้มีเนื้อหาเทียบฝึกเอาไปใช้ได้จริงแน่นอนทั้งเรื่องของการแบบว่าเบสิกเลยแล้วกันนะ Hello World อะไรอย่างเงี้ยนะคะไปจนถึงแบบการเขียนแบบใช้กับเซนเซอร์ต่อกับ LED อย่างไรนะจ๊ะอื่นๆอีกมากมายพร้อมกับแบบฝึกหัดฟริ้งท้ายๆบทรับรองว่าซื้อตัวนี้ไปครบครันเรียนรู้แบบ beginner ทางลัดแล้วยังเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้จริงด้วยหนังสือเล่มนี้ตัวดีๆนี่จะดีจริงอย่าลืมซื้อไปเพื่อเป็นมิ่งมงคลกับชีวิตนะจ๊ะทุกคน